วันดีสนุกฟรีดีทุกวันวันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้เราไม่เข้ากันเลยถ้าไม่มีเวลามีเรื่องราวมากมายที่คุยกับฉันไม่เข้าใจถ้าไม่มีอะไรส่วนฉันนั้นดีเกินไปคงรักกันไม่ไหวอยากให้ไปเจอคนที่ดีกว่าฉันไม่เข้าใจเมื่อก่อนเราไม่เคยมีปัญหาอะไรแต่พอเข้ามากลับมีเหตุผลมากมายมีว่ากี่เหตุผลที่เธอบอกมีว่ากี่คำพูดที่เธอคอยอธิบายฉันได้ยินมันเพียงแค่เรื่องเดียวว่าไม่รักกันแล้วฉันต้องทำอย่างไรมีว่ากี่เหตุผลที่เธอมันยิ่งต่อยิ่งย้ำว่าเราคงไม่เหมือนเคยเธอรักเธอเปลี่ยนไปให้คนอื่นไม่ต้องพูดเลยเหตุผลที่ยังมีฉันยิ่งเสียใจฉันไม่ได้อยากฟังถ้าเธออยากรักเขาเธอก็ไปไม่ต้องพยายามพูดอะไรทั้งนั้นเพราะตอนสุดท้ายมีเพียงตัวฉันที่ต้องเสียใจไม่ว่ากี่เหตุผลที่เธอบอกไม่ว่ากี่คำพูดที่เธอคอยอธิบายฉันได้ยินมันเพียงแค่เรื่องเดียวว่าไม่รักกันแล้วฉันต้องทำอย่างไรไม่ว่ากี่เหตุผลที่เธอมันยิ่งต่อยิ่งย้ำว่าเราคงไม่เหมือนเคยเธอรักเธอเปลี่ยนไปให้คนอื่นไม่ต้องพูดเลยเหตุผลที่ย้ำให้ฉันยิ่งเสียใจฉันไม่